เคยได้ยินป่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่บริษัทน้ำดำที่เราชอบสั่งคู่หมูกระทะเนี่ยเคยมีกองทัพเรือเป็นของตัวเองครับแถมเล่ากันว่าใหญ่เป็นอันดับ6ของโลกด้วยนะเดี๋ยวก่อนขายน้ำอัดลมอยู่ดีๆไปมีเรือรบได้ยังไงคะเอาไปทำอะไรอ่ะเอาไปยิงคู่แข่งเหรอไม่ได้ยิงใครหรอกครับแต่มันคือดีลที่ปั่นที่สุดในยุคสงครามเย็นเลยลองนึกภาพมหาอำนาจคอมมิวนิสต์ยอมเอาเรือรบกับเรือดำน้ำของตัวเองมาแลกกับน้ำอัดลมจากอเมริกา โหฟังดูเถื่อนมากแสดงว่าน้ำมันต้องอร่อยจนผู้นำยอมแลกของพวกนั้นเลยเหรอคะมันลึกกว่าความอร่อยเยอะครับเบื้องหลังคือเกมการเมืองการทูตแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจระดับโลกเลยเรื่องมันเริ่มปี 1959 ตอนอเมริกากับโซเวียตกำลังจ้องกินหัวกันต่างฝ่ายต่างอยากอวดว่าระบบประเทศชั้นเจ๋งกว่าเลยจัดงานนิทรรศการแลกวัฒนธรรมอเมริกาไปจัดที่มอสโกชื่องาน American National Exhibition อ๋ออารมณ์งานแฟร์อวดของใช่ไหมคะใช่เลยแล้วในงานเนี่ยมีบูธเป๊ปซี่ไปตั้งด้วยจุดพีคคือรองประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันพาผู้นำโซเวียตนิคิตาครุชชอฟเดินทัวร์งานแล้วสองคนนี้ก็เถียงกันชอดๆเรื่องทุนนิยมกับคอมมิวนิสต์ตรงหน้าบูธห้องครัวจำลองจนประวัติศาสตร์เรียกว่าคิดเช่นดีเบตหรือการโต้วาทีในห้องครัวแล้วเป๊ปซี่ไปเกี่ยวอะไรตอนเขาเถียงกันคะยืนแจกน้ำเงียบๆหรอไม่เงียบสิครับโดนัลด์เคนดอร์ผู้บริหารเป๊ปซี่ตอนนั้นแกหัวไวเห็นบรรยากาศกำลังตึงเลยกระซิบให้นิกสันยื่นเป๊ปซี่ให้ครุชชอฟดื่มดับกระหายดับอารมณ์ฟีลแบบใจเย็นๆนะพี่ดื่มนั้นเย็นๆก่อนเลยนะคะเนี่ยแล้วผู้นำโซเวียตยอมดื่มเหรอน้ำของฝั่งตรงข้ามเลยนะยอมสิครับภาพครุชชอฟกระดกเป๊ปซี่กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ตีพิมพ์ไปทั่วโลกเท่านั้นแหละเคนดอร์รู้เลยว่าประตูบานใหญ่หลังม่านเหล็กเปิดออกแล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยุคบุกเบิกเลยนะคะใช่ครับและนำไปสู่ดีลประวัติศาสตร์ปี 1972 เป๊ปซี่กลายเป็นสินค้าทุนนิยมอเมริกันแบรนด์แรกที่ได้เข้าไปขายในโซเวียตแบบผูกขาดเจ้าเดียวโค้กได้แต่มองตาปริบๆเลยโหรวยเละแน่ๆคนโซเวียตตั้งกี่ล้านตลาดใหญ่มากแต่มันควรจะรวยครับถ้าไม่ติดปัญหาที่ว่าเงินรูเบิลของโซเวียตเอาออกไปใช้ที่อื่นไม่ได้เลยขอเบรกอธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะคือเงินรูเบิลยุคนั้นใช้ได้แค่ในประเทศเขาเอาไปแลกเป็นดอลลาร์ในตลาดโลกไม่ได้ไม่มีใครรับพูดง่ายๆเป๊ปซี่ขายน้ำได้เงินมาเป็นกระบุกเลยอะแต่เอากลับอเมริกาไม่ได้อารมณ์เหมือนเราขายของได้แบงก์กาโมมาเป็นปึกอะค่ะใช่เลยครับแล้วเป๊ปซี่ทำยังไงเคนโดแกใช้วิธีเบสิกที่สุดตั้งแต่สมัยมนุษย์ถ้ำนั่นคือการบาร์เตอร์เทรดหรือการแลกเปลี่ยนสินค้ากันตรงแลกกับอะไรคะรัสเซียมีอะไรให้เอาไปขายต่อได้ๆสิ่งที่รัสเซียภูมิใจแล้วชาวโลกก็ต้องการวอดก้าครับแบรนด์สโตริสนายาดีลคือเป๊ปซี่ส่งหัวเชื้อไปให้โซเวียตผสมขายเองส่วนโซเวียตจ่ายค่าหัวเชื้อกลับมาเป็นวอดก้าแล้วเป๊ปซี่ก็เอาวอดก้านั้นไปเป็นตัวแทนจำหน่ายในอเมริกาโหเป็นดีลที่จีเนียสมากเอาของเหลวแลกของเหลวแล้วเวิร์กไหมคะเวิร์กจัดๆครับถึงปลายยุค 80 มีโรงงานบรรจุขวดเป๊ปซี่ในโซเวียตถึง 20 แห่งดื่มกันปีละเป็นพันล้านขวดพันล้านขวดแสดงว่าได้วัดก้ากลับมาขายจนรวยเลยใช่ไหมคะตอนแรกก็ใช่ครับจนมาถึงปี 1989 สัญญาเดิมจะหมดอายุเป๊ปซี่อยากขยายอีก 30 โรงงานดีลใหม่มูลค่าถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ถ้าเดียวนะคะปี 1989 มันคือช่วงที่โซเวียตใกล้ล่มสลายแล้วนี่นาเศรษฐกิจแย่จัดเลยนี่ใช่ไหมคะถูกต้องครับเศรษฐกิจพังมากเงินไม่มีของขาดแคลนแล้วที่สำคัญโซเวียตไม่มีวอดก้าเหลือพอจะจ่ายค่าเป๊ปซี่ 3,000 ล้านได้อีกแล้วอ้าวแล้วจะทำยังไงคะจะเลิกขายก็ไม่ได้คนติดกันทั้งประเทศแล้วนะโซเวียตก็เลยนั่งคิดเราไม่มีดอลลาร์ไม่มีวอดก้าเหลือแต่เรามีอะไรเยอะคำตอบคืออาวุธปลดระวางกับเศษเหล็กครับรัฐบาลโซเวียตยื่นข้อเสนอที่ทำผู้บริหารเป๊ปซี่ช็อกตาตั้งเราขอจ่ายค่าเป๊ปซี่ด้วยเรือดำน้ำดีเซล 17 ลำเรือลาดตระเวน1เรือฟริเกต1และก็เรือพิฆาตอีก1เอาไหมเฮ้ยบ้าไปแล้วนี่มันบริษัทขายน้ำหวานนะคะเนี่ยไม่ใช่แก๊งมาเฟียจะเอาเรือรบไปทำอะไรแต่เชื่อไหมครับเป๊ปซี่ตอบตกลงครับฮะตกลงด้วยเหรอคะใช่ครับเคนดอร์มองว่าถ้าไม่รับก็ไม่ได้เงินแถมเสียตลาดที่ปั้นมาเกือบ 30 ปีไปฟรีด้วยแล้วนี่แหละครับคือที่มาของตำนานที่อินเทอร์เน็ตชอบแชร์กันว่าเป๊ปซี่กลายเป็นกองทัพเรืออันดับ 6 ของโลกเดี๋ยวนะคะขอขัดนิดหนึ่งมันอันดับ6จริงๆเหรอคะหรือแค่ปั่น
อันนี้เป็นความจริงครึ่งเดียวครับ คือถ้านับแค่จำนวนเรือดำน้ำ17 ลำ มันก็เยอะติดอันดับต้นๆของโลกจริง แต่ต้องขีดเส้นใต้หานะครับ ว่าเรือพวกนี้เป็นเรือปลดระวาง สนิมเขอะปืนยิงไม่ได้ เป็นแค่เศษเหล็กลอยน้ำได้เท่านั้นเอง อ๋อโถนึกว่าจะได้เรือดำน้ำติดโตร์ปิโดไปขู่คู่แข่งซะอีก สรุปรับมาเป็นเศษเหล็กนี่เอง ใช่ครับ พอรับโอนกรรมสิทธิ์ปุ๊บ เขาก็ส่งเรือไปให้บริษัทที่สวีเดนชำแหละแยกเป็นเศษเหล็กขายเงินสดทันทีเป๊ปซี่ก็เลยมีสถานะเป็นกองทัพเรืออยู่แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง แล้วเคนเดายังไปแซวที่ปรึกษาความมั่นคงอเมริกาเลยนะว่า เรากำลังปลดอาวุธโซเวียตได้เร็วกว่ารัฐบาลพวกคุณซะอีก โหขิงใส่รัฐบาลไปอีกเจ็บจี๊ดเลยค่ะประโยคนี้ แต่ความยิ่งใหญ่ในดินแดนหมีขาวอยู่ได้อีกไม่นานครับ หลังดีลนั้นแค่ 2 ปี สหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 อ้าว แล้วธุรกิจที่กำลังไปได้สวยล่ะคะ พังหมดเลยไหม พังแบบซัพพลายเชนขาดกระจุยเลยครับ คือตอนเป็นโซเวียตทุกอย่างมันคือประเทศเดียวใช่ไหมครับ พอล่มสลายปุ๊บมันแตกเป็น 15 ประเทศใหม่ โรงงานผลิตขวดดันไปอยู่เบลารุส อู่ต่อเรือที่จะจ่ายเงินไปอยู่ยูเครน ส่วนตลาดผู้บริโภคหลักอยู่รัสเซีย ทีนี้เป๊ปซี่จะไปคุยกับใคร ข้อตกลงเดิมเลยกลายเป็นเศษกระดาษทันที โอ้โห สวยจัด อุตสาห์ฝ่าฟันมา 30 ปี เจอกำแพงพังทีเดียวกระเจิงหมดเลย แล้วที่เจ็บที่สุดคู่แข่งตลอดการอย่างโคคาโคล่าฉวยจังหวะนี้บุกเข้ามาทันที วางตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพและความสดใหม่ ส่วนเป๊ปซี่ที่อยู่มานาน ดันถูกคนรัสเซียยุคใหม่มองว่าเป็นเครื่องดื่มของระบอบเก่าไปซะงั้น โห ช็อตฟิลแรงมากค่ะ จากฮีโร่ที่เอาน้ำหวานมาให้กลายเป็นของโบราณยุคเก่าเฉยเลย น่าสุขสารเป๊ปซี่จัง เรื่องนี้สอนบทเรียนธุรกิจที่แพงมากครับ อย่างแรกการค้าคือสะพานซอฟต์พาวเวอร์กับเศรษฐกิจเจาะทะลุกำแพงอุดมการณ์ที่แข็งที่สุดในโลกได้ และอย่างที่สองคือความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เป๊ปซี่เอาความสำเร็จไปผูกกับรัฐบาลที่เดียว พอรัฐนั้นล่มอาณาจักรที่สร้างมาก็พังตามไปด้วย จริงค่ะ ใครจะทำธุรกิจข้ามชาติเรื่องซัพพลายเชนกับการเมืองระหว่างประเทศมองข้ามไม่ได้เลยพลาดทีเดียว จากกองทัพเรือกลายเป็นเรือจมได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับในความกล้าบ้าบิ่นของเป๊ปซี่ยุคนั้นจริงๆ ที่ทำให้เรามีตำนานสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังกัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์ถึงรู้สนุกทุกคลิป